ไหมวิธีเลือกสายเชื่อมที่ดีในราคาคุ้มๆเนี่ยเขาเลือกยังไงเดี๋ยวคลิปนี้เอาความลับของช่างเชื่อมมือเก่ามาบอกกันเตรียมกดเซฟไว้ได้เลยโดยปกตินะครับสายเชื่อมจะมีด้วยกันทั้งสองแบบคือแบบทั่วไปและก็แบบทองแดงเต็มซึ่งคนทั่วไปรู้นะครับว่าสายแบบทองแดงเต็มแบบนี้ราคาค่อนข้างสูงเลยเพราะฉะนั้นนะครับลองทำตามวิธีนี้ให้พี่ๆนะครับเลือกสายเชื่อมแบบทั่วไปนะครับใหญ่กว่าเดิม1เบอร์ยกตัวอย่างนะครับถ้าพี่ๆใช้เครื่องเชื่อมกระแสไฟ160 แอมป์ปกติแล้วนะครับจะใช้สายเชื่อมแบบนี้25 สแควร์มิลให้พี่ๆนะครับเลือกใหญ่กว่าเดิม1เบอร์คือ35 สแควร์มิลด้วยขนาดสายเชื่อมทั่วไปที่มีขนาดใหญ่กว่านะครับจะทำให้เชื่อมได้ใกล้เคียงกับแบบทองแดงเต็มที่มีขนาดเล็กกว่าและที่สำคัญนะครับราคาถูกกว่านี่แหละครับทริคดีๆที่ทำให้พี่สายช่างอย่างเราสบายกระเป๋าอีกด้วย